ขอเชิญทุกท่านน้อมกราบพระรัตนตรัยพร้อมเพรียงกันนะคะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบพุทโธมีนาโถสวาคาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิกราบธัมโมมีนาโถสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิกราบสังโฆมินาโถขอเชิญทุกท่านน้อมกราบพระอาจารย์นะคะกราบพุทโธมินาโถกราบธัมโมมินาโถกราบสังโฆมินาโถแล้วก็กราบแม่ชีสะอิ่งนะเจ้าค่ะทุกค่ะนิมนต์พระอาจารย์แสดงธรรมเจ้าค่ะขอบุญบารมีของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์และของพระอรหันต์ทั้งหลายพร้อมทั้งของข้าพเจ้านี้จงสำเร็จแก่ดวงจิตดวงวิญญาณของคนและสัตว์ทั่วทั้งอนันตจักรวาลหาที่สุดหาประมาณมิได้ขอให้ท่านจงปล่อยวางความคิดมโนภาพและอารมณ์แม้แต่อาการรู้นี้เพราะนี้คือทุกข์นี้คือวัฏฏะนี้คือการเกิดขอให้ทุกดวงจิตแจ้งในสัจจะนี้ตั้งจิตเป็นพุทธะบรรลุธรรมโดยฉับพลันเทินขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัยอันมีพระพุทธเจ้าทุกพระองค์พระธรรมธาตุพระสัจธาตุและพระสงฆ์สาวกที่ดำเนินรอยบาทตามพระบรมศาสดาทุกรูปทุกท่านขอความสว่างไสวความประจักษ์แจ้งแก่จิตใจจงบังเกิดมีแด่ญาติธรรมผู้สนใจใคร่ในพระสัทธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกท่านวันนี้ก็เป็นวาระที่ได้เข้ามาแบ่งปันธรรมะในวิปัสสนากรุ๊ปในวันพุธที่11เดือนกันยายนพุทธศักราช2567วันนี้ก็จะพูดถึงแก่นพุทธศาสตร์แก่นพุทธศาสตร์ก็คือคำสอนในทางพุทธศาสนาหรือคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เป็นแก่นว่าโดยแก่นที่พระธรรมเจ้าทรงสัตย์สอนรวบลงที่ความเป็นอนัตตาความเป็นอนัตตานั้นคือแก่นของธรรมก็คือความเป็นอนัตตาและทีนี้แยกออกไปในความเป็นอนัตตาเนี่ยพระธรรมเจ้าทรงสรุปว่าสัพเพธัมมาอนัตตาธรรมทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราในความเป็นธรรมก็คือสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็คือแยกได้เป็นสองสิ่งที่มีความเกิดดับเรียกว่าสังขารและสิ่งที่ไม่เกิดไม่ดับเรียกว่าวิสังขารพ้นจากสังขารทั้งหมดทั้งสิ้นรวบทีเดียวว่าเป็นธรรมเพราะนั้นธรรมก็คือทั้งหมดทั้งสิ้นแก่นของธรรม
ก็รวมลงที่ความเป็นอนัตตาและทีนี้ในส่วนที่แยกออกในส่วนที่เป็นสังขารหรือสิ่งที่มีปัจจัยปรุงแต่งได้ซึ่งตรงนี้ก็คือสภาพที่เรียกว่าทุกข์หรือความเป็นธรรมชาติเพราะนั้นธรรมชาติก็คือสภาพที่เกิดได้ดับได้ธรรมชาตะชาตะก็คือเกิดธรรมะก็คือสิ่งหนึ่งจะเรียกว่าอะไรบางทีก็ใช้ว่าธรรมหรือใช้ว่าธรรมชาติหรือใช้ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งหมดล้วนแต่ดับไปเป็นธรรมดานี้หมายถึงว่าส่วนที่เป็นสังขารหรือธรรมชาติที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นความกระเพื่อมไหวมีปัจจัยให้เกิดในส่วนนี้ก็คือเป็นธรรมชาติเรียกว่าเกิดขึ้นได้ธรรมที่เกิดธรรมชาตะธรรมที่เกิดหรือการเกิดของธรรมหรือการเกิดของสิ่งใดสิ่งหนึ่งเรียกว่าธรรมชาติพูดถึงธรรมชาติก็คือหมายถึงเอาสังขารคือการปรุงแต่งได้เพราะว่าไม่มีขึ้นมามีแล้วตั้งอยู่ก็ดับไปซึ่งตรงนี้ก็เป็นความจริงที่เรียกว่าทุกข์เป็นทุกขสัจทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่ทุกข์เท่านั้นดับไปเพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นทุกข์ก็คือสภาพที่เกิดตั้งดับหรือมีความเกิดดับทั้งหมดนี้ชื่อว่าทุกข์นอกจากทุกข์แล้วไม่มีอะไรเกิดนอกจากทุกข์แล้วไม่มีอะไรดับก็คือพ้นไปจากทุกข์ก็คือไม่ทุกข์หรือนอกไปจากทุกข์เรียกว่าไม่เกิดไม่ดับตรงนี้ก็คือรวบไว้ทั้งหมดแล้วว่าสิ่งที่เป็นทุกข์นั้นก็คือสิ่งที่เกิดตั้งดับสิ่งที่ไม่ทุกข์นั้นก็เป็นสิ่งไม่เกิดไม่ดับเพราะนั้นสิ่งใดไม่เกิดไม่ดับสิ่งนั้นเรียกว่านอกจากทุกข์หรือพ้นจากทุกข์เพราะนั้นความเป็นทุกข์ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีหรือไม่ดีถูกต้องหรือผิดเป็นบุญหรือเป็นบาปเป็นดีหรือเป็นชั่วเป็นถูกหรือเป็นผิดสุขหรือทุกข์สูงหรือต่ำดำหรือขาวยาวหรือสั้นทั้งหมดรวบทีเดียวก็คือเป็นธรรมชาติคู่ธรรมชาติคู่ก็คือมีความเกิดตั้งดับทั้งหมดธรรมชาติที่เรียกว่าเป็นไปอย่างนี้เรียกว่ามีความเกิดมีความตั้งมีความดับชื่อว่าทุกข์หรือชื่อว่าสังขารแล้วก็มีสิ่งหนึ่งเพราะว่าถ้าพูดถึงธรรมะก็คือสิ่งทั้งหลายทั้งปวงก็คือรวบทีเดียวทีนี้ตอนนี้แยกว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยสิ่งหนึ่งมีความเกิดดับอีกสิ่งหนึ่งไม่เกิดไม่ดับเพราะนั้นธรรมชาติทั้งหมดมีความเกิดดับแต่สิ่งที่ไม่เป็นธรรมชาติคือพ้นจากธรรมชาติคำนี้เราเคยได้ยินไหมไม่เป็นธรรมชาติแล้วเป็นอะไรเป็นธรรมธาตุธรรมธาตุคือธาตุที่
ไม่เกิดไม่ดับซึ่งความจริงเนี่ยผู้ที่ตรัสรู้ความจริงก็คือพระพุทธเจ้าทั่วไปไม่อาจบุคคลทั่วไปไม่อาจที่จะเห็นความจริงนี้เพราะนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้เห็นความจริงว่าพระตถาคตจะอุบัติหรือไม่อุบัติก็ตามทีธรรมธาตุนี้ย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเทียวก็คือธรรมธาตุเป็นจริงที่เป็นอยู่อย่างนั้นคือเรียกว่าไม่เกิดก็คือมีอยู่อย่างนั้นแหละนั่นคือเรียกว่าธรรมธาตุไม่ใช่ธรรมชาติเพราะว่าธรรมธาตุเนี่ยไม่เกิดไม่ดับแต่ธรรมชาติเกิดดับเพราะนั้นเราเข้าใจง่ายๆว่าอะไรที่เกิดดับทั้งหมดเป็นธรรมชาติจะเรียกว่าสังขารก็ได้จะเรียกว่าสิ่งที่ถูกปรุงแต่งได้จะเรียกว่าทุกข์ก็ได้ในส่วนที่เป็นความเกิดดับเนี่ยจะเรียกว่าทุกข์ก็ได้เพราะฉะนั้นในส่วนที่เป็นทุกข์ก็คือธรรมชาติทั้งหลายเอาแล้วเกี่ยวอะไรกับเราเขาเป็นธรรมชาติจริงๆไม่ได้เกี่ยวเลยจริงๆไม่ได้เกี่ยวแต่ว่าเพราะว่าความหลงผิดไปเอาธรรมชาติว่าเป็นของเราเนี่ยคือที่ยุ่งอยู่ทุกวันนี้ยุ่งอยู่ตอนนี้ที่ไม่ยอมเข้าใจธรรมะก็คือเราเข้าใจว่ามีเราอยู่จริงทั้งที่ว่าเป็นแค่ธรรมชาติเท่านั้นได้ยินทางหูเนี่ยที่ได้ยินเสียงทางหูเนี่ยก็คือธรรมชาติที่ก่อเกิดขึ้นมาจากเหตุปัจจัยเสียงมีอยู่ก่อนไหมถ้าอาตมาไม่พูดก็เงียบพอพูดขึ้นมาเสียงก็ดังขึ้นมาเพราะนั้นเสียงที่ดังขึ้นมาก็คือมีความเกิดไม่มีอยู่ก่อนแล้วก็มีขึ้นมามีแล้วก็ตั้งอยู่นิดหนึ่งแล้วก็ดับสลายหายไปนั่นคือมีความเกิดตั้งดับก็เสียงนี่แหละที่เราได้ยินอยู่เนี่ยก็คือเป็นสภาพที่เรียกว่าทุกข์เพราะนั้นทุกขสัตว์ความจริงอันประเสริฐคือทุกข์ไม่ใช่ว่าเจ็บหัวตัวร้อนเป็นไข้ไม่สบายปวดฟันเจ็บตรงนั้นปวดตรงนี้นี่คือทุกข์อันนี้ก็ถูกแต่ว่าถูกไม่ตรงกับคำว่าทุกขสัตว์เพราะคำว่าทุกขสัตว์คือทุกสิ่งทุกอย่างที่มีการเกิดแล้วก็ตั้งดับเพราะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้ความสุขเป็นทุกข์ไหมความสุขก็คือทุกขสัตว์ก็คือเกิดตั้งดับความทุกข์กับเวทนาเป็นทุกข์ไหมก็เป็นทุกข์เพราะว่าเกิดตั้งดับทุกขมาสุขะเป็นทุกข์ไหมก็เป็นทุกข์เพราะเกิดตั้งดับแล้วอะไรในโลกนี้ที่ไม่เกิดไม่ตั้งดับบ้างพิจารณาให้ดีตั้งแต่เล็กจนถึงตอนนี้ตั้งแต่เล็กน้อยจนถึงตอนนี้เกิดตั้งดับทั้งสิ้นออกจากท้องแม่ก็อูแวขึ้นมาอูแวขึ้นมาก็คือเสียงปรากฏขึ้นมาบางทีก็ไม่มีเสียงก็พยาบาลก็เข้าใจว่าต้องช่วยแล้วก็เลยตบให้ร้องออกมาหรือหายใจเพราะนั้นสภาพที่เกิดขึ้นตรงนั้นน่ะเรียกว่าไม่ใช่เกิดจากท้องแม่นะเกิดก็คือร้องขึ้นมานั่นแหละเรียกว่าเกิดแต่เกิดจากท้องแม่เนี่ยเรียกว่าเป็นการเกิดทางสมมุติแต่การเกิดโดยปรมัตถ์เนี่ยเกิดอยู่ทุกเวลาเกิดอยู่ทุกขณะก็คือมันไม่มีขึ้นมีแล้วหายไปเนี่ยนี่เรียกว่าเกิดเมื่อเป็นเช่นนี้ตั้งแต่เล็กจนถึงตอนเนี้ยก็คือความเป็นไปของธรรมชาตินี้เรียกว่าเกิดตั้งดับ
จึงชื่อว่าทุกข์เพราะนั้นชีวิตนี้เป็นทุกข์ชีวิตนี้คือความทุกข์ไม่เกินจากความจริงนี้ชีวิตนี้คือทุกข์เพราะว่ามันทนไม่ได้คำว่าทุกข์คือทนไม่ได้ทนอยู่อย่างเดิมไม่ได้ก็เลยเกิดขึ้นมาแล้วก็เกิดแล้วทนอยู่อย่างเดิมไม่ได้ก็คล่ำคล้าก็คือเปลี่ยนแล้วผลสุดท้ายทนอยู่ไม่ได้ก็แตกสลายไปนั่นคือสิ่งที่เรียกว่าทุกข์เพราะฉะนั้นทุกข์ขสัตว์คือความจริงอันประเสริฐคือทุกข์หรือว่าทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่ทุกข์เท่านั้นดับไปนี่คือความหมายของทุกข์ขสัตว์หรือความหมายของธรรมชาติที่พูดถึงว่าเป็นส่วนหนึ่งของธรรมธรรมมีสองส่วนที่เกิดตั้งดับกับส่วนที่ไม่เกิดไม่ดับสิ่งที่ไม่เกิดไม่ดับก็เป็นธรรมะดังนั้นเราทั้งหลายถ้าต้องการศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ต้องมากมายรู้ความจริงนี้ก็พอแล้วว่ามีธรรมชาติที่เกิดดับแล้วก็ธรรมธาตุที่ไม่เกิดไม่ดับธรรมธาตุที่ไม่เกิดไม่ดับนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ตั้งต้นของสรรพสิ่งสรรพสิ่งก่อกำเนิดจากธรรมธาตุนี้ธรรมธาตุธรรมธาตุก็คือธาตุของธรรมหรือธาตุตั้งต้นธาตุตั้งต้นก็คือเริ่มต้นของสรรพสิ่งก็คือมีสิ่งนี้อยู่สิ่งนี้คืออะไรสิ่งนี้ก็คือจิตพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าจิตมโนบุพพังขมาธรรมามโนเศรษฐามโนมยาธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้ามีใจประเสริฐแล้วก็สำเร็จด้วยใจมโนบุพพังขมาธรรมาก็คือธรรมทั้งหลายเนี่ยมีใจเป็นแดนเกิดแล้วก็ประเสริฐด้วยใจแล้วก็สำเร็จด้วยใจทีนี้ใจกับจิตก็อันเดียวกันแหละแต่ว่าแยกบางทีเรียกว่ามโนบางทีเรียกว่ามนะบางทีเรียกว่าจิตตะก็คือแล้วแต่จะเรียกแต่ความหมายก็คือธรรมธรรมธาตุนั้นแหละธรรมธาตุตั้งเดิมธรรมธาตุตั้งต้นนั่นแหละธรรมธาตุตั้งต้นเรียกว่าก่อนจะมีสิ่งต่างๆก็มีสิ่งนี้อยู่ก่อนคือถ้าไม่มีสิ่งที่เรียกว่าจิตเนี่ยสิ่งอื่นก็ไม่มีเพราะนั้นธรรมทั้งหลายมีจิตเรียกว่าตั้งต้นถ้าไม่มีจิตสิ่งต่างๆเกิดไม่ได้คือดั้งเดิมสมมุติว่าดั้งเดิมเป็นอย่างไรก็เหมือนเราหลับไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้ว่าเราเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายไม่รู้ว่าเป็นใครด้วยซ้ำตอนหลับนะหลับแท้ๆเนี่ยไม่รู้เลยแต่ธรรมธาตุที่รู้เนี่ยธรรมธาตุที่รู้คือจิตเนี่ยเขาก็รู้อยู่แต่ว่ารู้โดยไม่มีเครื่องมือเพราะนั้นเขารู้แต่ว่าเขาบอกอะไรไม่ได้เพราะว่าไอ้เครื่องมือพักยกเครื่องมือคืออะไรตาก็พักยกหูก็พักยกจมูกลิ้นกายแล้วก็รวมถึงใจด้วยทั้งห้าทวารเนี่ยพักยก
เพราะนั้นตอนนั้นไม่รู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ แล้วก็ไม่รู้ว่าคืออะไรไม่ไม่อาจจำได้ว่าเป็นอะไรแล้วก็ไม่อาจปรุงแต่งได้ว่าดีหรือไม่ดีเพราะนั้นถ้าไม่มีเครื่องมือเหล่านี้จิตที่เป็นธรรมธาตุที่รู้เนี่ยก็รู้เฉยๆตอนหลับก็ยังรู้อยู่นะก็คือไม่ใช่ว่าพักยกตอนหลับนี้ก็รู้อยู่แต่รู้แบบไม่รู้ว่าว่ารู้อะไรคำนี้เราได้ยินอยู่ว่ารู้มากยากนานรู้น้อยพลอยรำคาญไม่รู้อะไรเลยเป็นนิพพานหรือไปนิพพานก็ได้ไม่รู้อะไรเลยไปนิพพานหรือเป็นนิพพานเพราะนั้นคำว่าไม่รู้อะไรเนี่ยก็คือรู้แต่ว่าไม่ให้ค่ารู้โดยไม่มีชื่อไม่มีบัญญัติรู้โดยไม่มีบัญญัติเพราะว่าที่รู้แบบมีบัญญัติว่าได้ยินรู้ว่าได้ยินรู้ว่าเห็นไอ้นี้เรียกว่ามีบัญญัติรู้ว่าได้กลิ่นรู้ว่ารู้รสรู้ว่ากายสัมผัสรู้ว่านึกว่าคิดทั้งหมดเนี่ยเป็นการรู้โดยมีเครื่องมือแล้วก็ไม่เป็นการรู้แท้ๆเป็นการรู้ที่เรียกว่าอาการรู้ไม่ใช่ธาตุรู้ไม่ใช่ธาตุรู้เพราะนั้นการรู้เนี่ยมีถ้าแยกออกมาเป็นสองไม่ต้องมากเป็นสองก็คือรู้โดยมีเครื่องมือกับรู้โดยไม่มีเครื่องมือรู้โดยมีเครื่องมือก็คือรู้โดยขันธ์รู้โดยไม่มีเครื่องมือก็รู้โดยความรู้จากธาตุเรียกว่าธาตุรู้ก็รู้โดยไม่มีเครื่องมือก็รู้อยู่เสมอก็ขณะหลับก็ยังรู้เลยตื่นก็รู้หลับก็รู้ขณะที่สิ่งต่างๆเกิดก็รู้สิ่งต่างๆดับไปแล้วก็รู้เพราะนั้นเมื่อสิ่งนั้นดับใครรู้ว่าดับก็คือธาตุรู้นี่รู้ว่าดับแต่ก็คำว่าดับก็คือสมมุติขึ้นมาแต่จริงๆเขาก็รู้อยู่อย่างนั้นแหละรู้อยู่อย่างนั้นเพราะนั้นรู้อยู่อย่างนั้นพอมีอะไรเกิดขึ้นก็รู้อีกเพราะนั้นก่อนที่สิ่งนั้นจะเกิดเขาก็รู้อยู่ก่อนการรู้อยู่ก่อนเนี่ยรู้อะไรก็คือรู้ว่าไม่มีอะไรแล้วก็มีขึ้นมีแล้วก็หายไปก็คือคืนกลับสู่ธรรมชาติทั้งเดิมอีกก็คือความไม่มีอะไรความไม่มีอะไรก็มีการกระเพื่อมไหวขึ้นใหม่เพราะนั้นในความกระเพื่อมไหวตรงเนี้ยที่เรียกว่าทุกข์เพราะมันไม่มีขึ้นความกระเพื่อมไหวเรียกว่าทนอยู่ไม่ได้ทนอยู่อย่างเดิมไม่ได้ทนอยู่อย่างเงียบไม่ได้ก็มีความสั่นสะเทือนขึ้นมาเพราะนั้นความสั่นสะเทือนก็มีปัจจัยให้เกิดเพราะมีสิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้จึงเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีเหตุปัจจัยให้เกิดก็เรียกว่าไม่เกิดเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ก็ไม่มีความไม่มีอย่างนี้เรียกว่าเป็นธรรมธาตุเดิมแท้ธรรมธาตุเดิมแท้ไม่ใช่ว่าธรรมชาติเพราะว่าธรรมชาติใช้ไปแล้วกับสิ่งที่เกิดดับส่วนที่ไม่เกิดไม่ดับเรียกว่าธรรมธาตุเป็นธาตุของธรรมจะเรียกว่าอมตะธาตุก็ได้จะเรียกว่าสุญญตาธาตุก็ได้เพราะบัญญัติอะไรไม่ได้จะเรียกว่าสังจะเรียกว่าอสังคตาธาตุก็ได้เป็นธาตุที่ไม่มีอะไรปรุงแต่งเพราะนั้นเรียกได้หลายอย่าง
แล้วที่สุดเรียกอะไรได้อีกที่สุดก็เรียกนิพพานธาตุนิพพานธาตุธาตุแห่งความไม่มีตัณหาเพราะนั้นคำว่านิพพานก็คือไม่มีตัณหาธาตุที่ไม่มีตัณหาก็คือธาตุตั้งต้นเพราะนั้นตั้งต้นมีอะไรอยู่ไหมก็ไม่มีก็คือตัณหาไม่มีและมีเหตุปัจจัยขึ้นมาเหตุปัจจัยที่มีขึ้นมาก็มีตัณหาเกี่ยวกันด้วยแล้วก็ตั้งอยู่เพราะเหตุปัจจัยหมดเหตุปัจจัยก็ดับเพราะนั้นความทุกข์นี้มีเหตุปัจจัยก็คือจะเรียกว่าสมุทัยสมุทัยก็คือเหตุปัจจัยเหตุปัจจัยตั้งแต่อวิชชาตัณหาอุปาทานนี่เรียกว่าเหตุปัจจัยก่อให้เกิดก่อให้กระเพื่อมขึ้นมาเพราะนั้นทุกการกระเพื่อมต้องมีเหตุปัจจัยทีนี้เหตุปัจจัยถ้าเราไม่ให้ค่าก็ไม่ได้มีความเป็นอะไรก็แค่เหตุให้เกิดเท่านั้นเองเหตุให้เกิดก็เกิดขึ้นมาพอหมดเหตุปัจจัยเขาก็ดับเพราะมีสิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นนี่คือพูดถึงสภาพที่เรียกว่าธรรมชาติส่วนธรรมธาตุก็คือเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ก็ไม่มีก็คือมันไม่มีแล้วจะว่าอย่างไรมันไม่มีก็คือไม่มีอะไรเป็นเหตุปัจจัยเขาก็ไม่มีเพราะนั้นความไม่มีเช่นนี้ก็มีอยู่โดยความเป็นธรรมชาติดั้งเดิมเพราะนั้นสรรพสิ่งก็เกิดจากความไม่มีความไม่มีตรงนี้ก็คือบัญญัติอะไรไม่ได้จึงเรียกว่าสุญญตาธาตุมันบัญญัติอะไรไม่ได้ก่อนที่จะมีโลกขึ้นมาก็ไม่มีอยู่ก่อนที่จะมี31ภพภูมิก็ไม่มีอยู่ก่อนที่จะมีจะเรียกว่า3 แดนโลกธาตุก็ได้ก็ไม่มีอะไรอยู่ก่อนที่จะมีจักรวาลก็ไม่มีอะไรอยู่ก่อนเพราะนั้นทั้งหมดที่มีให้รู้ว่าชั่วคราวทั้งสิ้นชั่วคราวทั้งหมดเพราะนั้นนอกไปจากทุกข์แล้วก็คือไม่เกิดไม่ดับถ้าเป็นทุกข์ก็คือเกิดดับทั้งสิ้นดวงอาทิตย์เกิดดับไหมระบบสุริยะจักรวาลมีดาวพุธดาวพฤหัสโลกจนถึงอะไรดาวพลูโตหรือเนปจูนจำไม่ได้แล้ว ระบบสุริยะจักรวาลก็ก่อกำเนิดขึ้นมาจากความไม่มีอยู่ก่อนเพราะนั้นทั้งหมดทั้งสิ้นก่อเกิดจากความไม่มีนั้นคือเป็นธาตุตั้งต้นซึ่งเรียกว่าจิตนั้นคือเป็นธรรมธาตุตั้งต้นเพราะฉะนั้นผู้ที่ยึดอยู่จิตก็แคบเรียกว่าแคบแล้วก็เป็นดวงเพราะยึดแต่ถ้าจิตมีความอิสระหลุดพ้นจิตนี้ก็คือไม่มีประมาณไม่มีขอบเขตแล้วความเป็นจิตเองก็บัญญัติไม่ได้อีกเพราะนั้นจิตปุถุชนที่เราสมมุติให้กับจิตของผู้หลุดพ้นจึงมีความต่างตรงที่ว่าผู้ที่สมมุติว่าเป็นปุถุชนก็มีการยึดส่วนผู้ที่หลุดพ้นแล้วก็ไม่มีการยึดจิตจึงมีความต่างความสว่างไสวของจิตก็ต่างคุณภาพของจิตก็ต่างไม่เหมือนกันเพราะนั้นความเป็นจริงเช่นนี้ก็เกิดจากจิตที่ว่างเป็นสุญญตาธาตุนั่นเองแล้วเมื่อมีการรู้ที่สมบูรณ์ในส่วนที่เรียกว่าเป็นธรรมชาติก็คือมีความเกิดแก่ตายหรือจะเรียกว่าสังขารก็ได้ธรรมชาติที่เป็นสังขารมีความ
เกิดเพราะเหตุปัจจัยหมดเหตุปัจจัยก็ดับก็ตรงนี้ก็เราไม่ต้องมองที่อื่นนะก็คือตรงหน้าเลย เสียงที่ได้ยินเนี่ยก็คือเป็นธรรมชาติไม่มีและมีขึ้นมีแล้วก็หมดสิ้นไปนี่เรียกว่าธรรมชาติแต่ก่อนจะมีเสียงมีอะไรไหมก็ไม่มีนั่นคือเป็นธรรมธาตุเพราะนั้นธรรมชาติกับธรรมธาตุรวบทีเดียวก็คือธรรมหรือว่าจะเรียกว่าสิ่งทั้งหมดเนี่ยเรียกว่าธรรมดาได้ไหมก็ได้เพราะนั้นทั้งหมดรวบลงที่ความเป็นธรรมดาคือเป็นความตั้งอยู่แห่งธรรมดาเพราะนั้นความเป็นอย่างนี้เรียกว่าธรรมดาเป็นอยู่อย่างนี้พระพุทธเจ้าจะอุบัติหรือไม่อุบัติก็ตามทีธรรมธาตุนี้ตั้งอยู่แล้วนั่นเดียวคือตั้งอยู่เองธรรมดาคือเป็นอยู่อย่างธรรมดาไม่ได้เป็นใครเป็นอะไรเลยก็ธรรมชาติมีเราอยู่ตรงไหนและธรรมธาตุมีเราอยู่ตรงไหนถ้ายอมรับความเป็นจริงนี้ก็ไม่ต้องยุ่งยากไม่ต้องดิ้นรนค้นหาเพราะว่ามันมีอยู่แค่นั้นแต่ไม่เข้าใจเพราะอะไรเพราะอาศัยการจำมาอาศัยความรู้เก่าอาศัยความคิดทั้งหมดปิดกั้นความจริงความจริงอยู่ตรงหน้าแต่อาศัยความรู้มาอาศัยความจำมาอาศัยความคิดปิดกั้นความจริงนี้ซะเพราะนั้นความจริงอยู่ตรงหน้าที่ว่าเป็นธรรมชาติและเป็นธรรมธาตุเนี่ยอยู่ตรงหน้าเลยเพราะนั้นเกณฑ์ของธรรมก็คือเกณฑ์ของคำสอนก็คือธรรมที่เป็นอนัตตาทั้งหมดไม่มีความเป็นเราที่กระเพื่อมไหวเพราะเหตุปัจจัยแล้วก็ดับไปเหมือนกับทะเลมีคลื่นกระเพื่อมขึ้นมาแล้วก็สลายหายไปเพราะหมดเหตุปัจจัยเพราะนั้นดั้งเดิมก็คือน้ำแล้วก็มีความร้อนมีพายุก่อให้เกิดการไหวขึ้นมาเพราะนั้นการไหวก็อยู่ในความไม่ไหวก็สมมติว่าทะเลก็คือน้ำแต่ก็สามารถเปลี่ยนรูปเป็นอะไรก็ได้เป็นคลื่นก็ได้จากน้ำกลายเป็นคลื่นเพราะนั้นนี่เรียกว่าเป็นอาการของน้ำเป็นความกระเพื่อมไหวหรือจากน้ำก็ระเหยกลายเป็นไอก็เรียกว่าไอน้ำก็มีน้ำรวมอยู่ตรงนั้นด้วยแล้วน้ำก็ลอยไอน้ำก็ลอยขึ้นไปกระทบกับความเย็นก่อตัวเป็นก้อนเมฆก้อนเมฆนี้ก็มีน้ำอยู่แล้วก้อนเมฆเมื่อรวมตัวกันเยอะๆก็หนักก็ตกลงมาเรียกว่าฝนที่ตกลงมาก็มีน้ำอยู่น้ำเมื่อตกถึงพื้นก็เรียกว่าน้ำฝนตกถึงพื้นแล้วก็รวมเป็นแอ่งก็เรียกว่าหนองเรียกว่าบึงแล้วจากบึงก็มันเต็มเปี่ยมก็ไหลออกไปทั่วทิศทั่วทางตรงไหนลุ่มก็ไหลไปกลายเป็นจากเรียกว่าบึงหรือหนองน้ำกลายเป็นห้วยห้วยนี้ก็มีน้ำอยู่ใช่ไหมมีน้ำเกี่ยวด้วยเพราะฉะนั้นจากเป็นน้ำฝนบางทีก็มีน้ำเป็นบึงเป็นห้วยเป็นบึงเป็นอะไรเป็นบึงเป็นห้วยก็มีน้ำอยู่แต่ทำไมไม่เรียกว่าน้ำก็บางทีก็เรียกว่า
บึงแต่ว่าที่เรียกว่าบึงก็มีน้ำอยู่ ที่เรียกว่าห้วยก็มีน้ำอยู่ จากห้วยก็เป็นลำคลองลำคลองก็มีน้ำอยู่ เป็นแม่น้ำก็มีน้ำอยู่ เป็นทะเลก็มีน้ำอยู่ กลับคืนสู่มหาสมุทรก็มีน้ำอยู่ เพราะนั้นดั้งเดิมก็คือเกิดจากมหาสมุทรแล้วก็เปลี่ยนเป็นสิ่งต่างๆและผลสุดท้ายคืนกลับสู่ทะเลมหาสมุทรดังเดิมเพราะนั้นทั้งหมดก็คือตัวแท้ของเขาก็คือน้ำแต่เปลี่ยนรูปร่างเป็นสิ่งต่างๆตามเหตุปัจจัยแต่ว่าก็ยังเป็นน้ำอยู่ดีเพราะนั้นธรรมธาตุเดิมแท้ก็คือจิตเปลี่ยนรูปร่างเป็นอาการรู้ของจิตเรียกว่าวิญญาณขันธ์รู้อะไรรู้ในรูปรู้ในเวทนารู้ในสัญญารู้ในสังขารอันนี้ก็คือเป็นอาการของจิตเรียกว่าจิตตสังขารแต่ตัวแท้ของเขาก็มาจากจิตเรียกว่าดั้งเดิมก็คือจิตแล้วก็กับเพิ่มขึ้นมาจากจิตเรียกว่าจิตตสังขารดั้งเดิมของน้ำแท้ๆก็กระเพื่อมขึ้นมากลายเป็นละลอกหรือกลายเป็นคลื่นแต่ว่าไปจับคลื่นดูสิก็จับไม่ถูกคลื่นเป็นถูกกับน้ำนี่เรียกว่าอะไรเรียกว่าในความเป็นไปตรงนี้สิ่งที่ว่าไม่เป็นอะไรก็คือเป็นธรรมชาติดั้งเดิมอยู่ตลอดเนี่ยก็มีอยู่เสมอมีอยู่ตลอดเลยเพราะนั้นในความกระเพื่อมไหวก็มีความไม่กระเพื่อมไหวอยู่ด้วยแทรกอยู่ด้วยเพราะนั้นในความเป็นเสียงหาตัวตนได้ไหมถ้าหาตัวตนไม่ได้นั่นเรียกว่าสุญญตาคือความว่างเพราะนั้นดั้งเดิมก็คือความว่างและกระเพื่อมไหวขึ้นมาก็ยังมีความว่างพ่วงมาอยู่ความว่างพ่วงอยู่เสมอเลยได้ยินเสียงเนี่ยเสียงที่กระเพื่อมอยู่ก็มีความว่างอยู่เพราะนั้นก่อนที่จะมีเสียงก็มีความว่างมีเสียงขึ้นมาก็มีความว่างและเสียงสลายไปก็มีความว่างสรุปว่าเราจะไปเอาความว่างที่ไหนเพราะความว่างคือความไม่มีไม่เป็นอะไรก็คือแทรกอยู่เสมอแต่เพราะความหลงไปยึดว่าสิ่งที่มีนั้นเป็นตัวตนเป็นจริงเป็นจังขึ้นมาทั้งที่ว่าชั่วคราวสิ่งที่ชั่วคราวตรงนี้เรียกว่าสังขารหรือทุกนี้เป็นธรรมชาติชั่วคราวก็คืออะไรที่มันชั่วคราวเห็นก็ชั่วคราวได้ยินก็ชั่วคราวได้กลิ่นรู้รสรู้กายสัมผัสก็ชั่วคราวกระพริบตาก็ชั่วคราวหิวน้ำก็ชั่วคราวดื่มน้ำก็ชั่วคราวหิวอาหารก็ชั่วคราวอิ่มขึ้นมาก็ชั่วคราวมันวนเวียนอยู่ไม่จบไม่สิ้นสิ่งเหล่านี้เรียกว่าเป็นสังขารแต่สิ่งที่เป็นธาตุเดิมแท้ไม่ได้เป็นอย่างนี้ไม่ได้เป็นด้วยเรียกว่าคงที่อยู่เสมอเพราะนั้นน้ำจะอยู่ตรงไหนก็เป็นน้ำอยู่เสมอคงที่อยู่เช่นนั้นจะเป็นคลื่นก็มีความคงที่ของน้ำจะกลายเป็นไอก็มีความคงที่ของน้ำจะเป็นก้อนเมฆก็เป็นความคงที่ของน้ำจะเป็นน้ำฝนก็เป็นน้ำคงที่อยู่ในนั้นตกลงในบึงก็มีน้ำเป็นน้ำในห้วยก็เป็นน้ำในลำคลองก็เป็นน้ำในแม่น้ำก็เป็นน้ำในกลับคืนสู่ทะเลก็เป็นน้ำไปรวมเป็นมหาสมุทรใหญ่ก็เป็นน้ำสรุปว่าคืออะไรก็คือแค่น้ำทีนี้ตัวตนของน้ำแท้ๆก็ไม่มีเพราะว่าเมื่อแยกน้ำออกน้ำเป็นอะไรน้ำก็มาจากธาตุสองอย่างธาตุสองอย่างที่ประกอบขึ้นมาแยกออกไปก็เป็นธาตุเพราะนั้นตัวตนในความเป็นน้ำก็ไม่มีแล้วอาการไหวของน้ำอาการเปลี่ยนเป็นนั้นเป็นนี้ก็ไม่มีตัวตน
และสรุปว่ามีตัวเราอยู่ตรงไหนที่เราบอกว่าเราเนี่ยก็คือชีวิตนี้ไม่มีเราแต่เป็นกระบวนการของธรรมชาติเท่านั้นเองแล้วก็มีธาตุที่คงที่อยู่เสมอคือธาตุรู้คงที่อาการรู้ไม่คงที่เพราะเป็นอาการกระเพื่อมจากจิตนั่นเองเพราะนั้นจิตเป็นธาตุรู้คงที่อยู่เช่นนั้นรู้ทุกอย่างแต่พูดอะไรไม่ได้รู้แบบใบ้รู้แบบบอกอะไรไม่ได้รู้แบบใบ้คือรู้แบบไม่พูดส่วนการรู้โดยขันธ์เรียกว่ารู้แล้วก็พูดภาคด้วยรู้แล้วก็พูดภาคก็คืออ๋อนี่เป็นเสียงอ๋อนี่ดีนี่ไม่ดีนี่เป็นสุขนี่เป็นทุกข์นั่นคือรู้ด้วยความเป็นวิญญาณขันธ์แต่รู้โดยความเป็นวิญญาณธาตุก็คือธาตุรู้เดิมแท้เนี่ยก็แค่รู้เพราะนั้นสรุปว่าถ้าเราจะประสงค์รู้จักชีวิตของเราว่าคืออะไรก็คือกลับมารู้เฉยๆก็จะรู้ว่าชีวิตก็คือธรรมะธรรมะก็คือทั้งหมดก็คือกายนี้ก็เป็นธรรมะในส่วนของเป็นธรรมชาติจะเรียกว่าอะไรจะเรียกว่าเปลือกก็ได้เปลือกก็คือรูปกายนี้เป็นเปลือกที่เราจับต้องได้นี่เป็นเปลือกจับต้องได้เป็นเปลือกส่วนเนื้อในของเปลือกเรียกว่ากัปพีก็คือนามส่วนเปลือกก็คือรูปแล้วก็นามนั้นเป็นกัปพีนามมีเท่าไหร่มีสี่รูปมีหนึ่งรูปมีหนึ่งแต่แยกออกเป็น28คืออันนี้แยกให้ยุ่งเฉยๆนะแยกให้หัวมุนเฉยๆไม่แยกก็ได้เรียกว่ารูปก็คือธรรมชาติที่เป็นรูปร่างมีอาการขึ้นมาแต่ว่ารู้อารมณ์ไม่ได้อย่างเสียงที่ได้ยินแล้วก็หูอันนี้คือเรียกว่ารูปเพราะว่าเขารู้อารมณ์ไม่ได้ส่วนนามรู้อารมณ์ได้รู้สึกได้ในส่วนของนามนี้เรียกว่ากัปพีส่วนรูปนั้นเป็นเปลือกรูปนี้เป็นเปลือกแล้วก็นามนั้นเป็นกัปพีก็เป็นอย่างไรก็คือลึกขึ้นมาอีกแต่คนทั้งหลายเนี่ยไปยึดแค่เปลือกก็คือรูปแล้วยึดว่านี่คือเราเพราะนั้นเราจะบังคับให้รูปเนี่ยคงที่หัวท้ายบังคับไม่ได้เพราะว่ารูปนี้ก็คือธรรมชาติที่มีความเกิดแล้วก็ดับเพราะมันมีความจำกัดอยู่แล้วในคำเรียกว่าธรรมชาตะก็คือธรรมชาติก็คือการเกิดแล้วก็ตั้งดับจะบังคับไม่ให้เกิดไม่ได้บังคับให้อยู่คงที่ก็ไม่ได้เพราะก็เป็นธรรมชาติอยู่เช่นนั้นนั่นคือส่วนที่เป็นรูปส่วนที่เป็นนามก็เป็นธรรมชาติรูปและนามเป็นธรรมชาตินามเป็นกัปพีคือลึกกว่ารูปเรียกว่ารูปนี่เป็นสิ่งที่หยาบส่วนกัปพีเนี่ยความละเอียดก็เพิ่มความละเอียดมีนามสี่ก็คือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณทั้งสี่นี้เรียกว่านามทั้งสี่เป็นนามแยกออกมาเป็นเจตสิกนามนี่ก็แยกให้ยุ่งอีกแล้วก็จิตนามคือที่ติดอะไรติดบัญญัติถ้าไม่ติดก็รวบทีเดียวเลย
ไม่รู้อะไรรวบทีเดียวเลยสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่กระเพื่อมไหวขึ้นมาเพราะนั้นจะเป็นรูปเป็นนามก็คือสิ่งที่กระเพื่อมไหวส่วนจิตเดิมแท้พ้นจากรูปและนามอย่าเอาจิตไปอยู่ที่วิญญาณขันธ์เพราะนั่นคืออาการของจิตต่างหากไม่ใช่จิตจิตแท้ๆเป็นแค่ธรรมธาตุที่รู้เป็นธรรมธาตุที่ชื่อว่าสุญญตาธาตุเป็นธาตุที่เป็นคงที่อมตะอยู่เช่นนั้นเพราะนั้นในส่วนรูปและนามแตกดับเสมอส่วนจิตไม่แตกไม่ดับจึงเป็นอมตะธาตุคือนี้แยกให้เห็นว่าแท้จริงมันเป็นอยู่เช่นนี้มีเปลือกมีกระพี้แล้วก็มีแก่นทีนี้แก่นของธรรมที่แท้ก็คือจิตพูดว่าแก่นของธรรมคือจิตจิตนั่นเองคือแก่นของธรรมถ้าไม่มีจิตเสียแล้วอะไรก็ไม่มีเพราะทั้งหมดเกิดจากจิตเราลองอยู่อเมริกานึกถึงประเทศไทยก็ทันทีเลยเพราะมีจิตจึงมีสิ่งต่างๆขึ้นมาเพราะมีจิตจึงมีโลกขึ้นมาเพราะมีจิตจึงมีจักรวาลขึ้นมาหรือเพราะมีจิตจึงมีภพภูมิขึ้นมาเพราะนั้นถ้าไม่มีจิตและภพภูมิอะไรจะมีเล่าเพราะนั้นผู้ที่ถึงความไม่เป็นก็คือไม่มีจิตนั่นเองผู้ที่ถึงความไม่มีจิตก็คือจิตที่สมมุติเรียกขึ้นมาตรงนี้ว่าแก่นของธรรมเพื่อท้ายก็ไม่มีอีกสลายไปทิ้งไปสรุปว่าแก่นของธรรมแท้ๆก็คือไม่มีความไม่มีอะไรตรงนี้เรียกว่าอนัตตาเพราะนั้นสรุปว่าสิ่งที่กระเพื่อมไหวได้มีเหตุปัจจัยให้เกิดหมดเหตุปัจจัยก็ดับเรียกว่าสังขารเนี่ยก็เป็นอนัตตาสิ่งที่เป็นวิสังขารคือไม่เกิดไม่ดับจะเรียกว่าจิตก็ได้จะเรียกว่าวิญญาณธาตุก็ได้จะเรียกว่าสุญญตาธาตุก็ได้จะเรียกว่าสัจธาตุก็ได้จะเรียกว่าธรรมธาตุก็ได้จะเรียกอะไรก็ได้หมดตรงนี้ก็เรียกว่าอสังขตาธาตุก็ได้ทั้งหมดเนี่ยก็เป็นอนัตตาคือจะเรียกชื่อไหนก็คืออนัตตานั่นแหละก็คือทั้งหมดสรุปว่าทั้งหมดธรรมทั้งหลายธรรมก็คือสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตาอนัตตาก็คือไม่มีความเป็นตัวตนเลยคือไม่ใช่ตัวใช่ตนอยู่ตรงไหนเลยเพราะนั้นจะไปยึดส่วนไหนได้เล่าจะไปยึดในสิ่งที่เรียกว่าเปลือกกับพี้ก็ยึดไม่ได้จะมายึดแก่นก็ไม่ได้ผลท้ายไม่ได้ยึดอะไรเพราะรวบทีเดียวว่าทั้งหมดคือธรรมที่เป็นอนัตตายึดไม่ได้สัพเพธัมมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นสังขารและวิสังขารเป็นอนัตตาสัพเพนารังอภินิเวสายะทำทั้งหลายทั้งปวงที่ว่านี้อันใครๆไม่อาจยึดได้แล้วฉะไหนจะเอากันอีกเล่าจะเอาปฏิบัติก็จะเอาจะสำเร็จจะได้จะเป็นและมันตรงกับที่พระพุทธเจ้าสอนไหมเล่ามันไม่ตรงถ้าตรงก็คือให้รู้ว่าทั้งหมดเป็นอนัตตาก็คือมันไม่เหลืออะไรความไม่เหลืออะไรนั่นแหละเป็นอนัตตาที่สุดแล้วก็คือไม่เหลือไม่มีอะไรเหลือแล้วจะเป็นอะไรจะบัญญัติอะไร84,000 ธรรมขันธ์ก็ไม่มีความเหลืออะไรไว้เพราะนั้นธรรมเองก็เป็นอนัตตาแล้วทำไมต้องแบกธรรมอีกทำไมต้องแบกความรู้กันอีกทำไมต้องไปยึดความรู้กันอีกเพราะนั้นทิ้งทีเดียวก็คือไม่มีอะไรเหลือและจะเป็นอย่างไรก็ลองทิ้งดูนะทิ้งไม่เหลือทิ้งให้หมดไม่มีอะไรเหลือนั่นแหละก็คือที่สุดก็คือดับไม่มีเหลือไม่มีเหลือไม่มีเหลืออะไรเพราะทั้งหมดเป็นจริงเช่นนี้
ที่สุดแล้วมันไม่มีอะไรเหลือไม่มีมาไม่มีไปไม่มีหยุดอยู่ไม่มีเป็นอะไรสักอย่างแล้วเอาอะไรได้ไหมเอาไม่ได้ไม่เอาไม่เป็นไม่ไปไม่มาไม่หยุดอยู่แล้วก็เหลืออะไรก็ไม่มีอะไรเหลือไม่เหลืออะไรเลยหรือก็อาจจะเหลือแค่รู้ครูโพธิตายบอกได้ว่าแค่รู้นั่นแหละเหลืออยู่แต่ว่ารู้นั้นเป็นอัตตาหรืออนัตตาก็เป็นอนัตตาก็ไม่ได้ยึดรู้การไม่ได้ยึดรู้เนี่ยก็เรียกว่าไม่เหลือเพราะนั้นที่สุดก็ไม่ยึดรู้ตื่นรู้ดูจิตเห็นความนึกคิดอารมณ์และอาการรู้ว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรที่สุดแล้วก็ไม่มีอะไรเหลือหมดคำพูดหมดสมมุติพ้นทุกสิ่งไม่เหลืออะไรสักอย่างนั่นคืออะไรนั่นก็คือที่สุดที่สุดแล้วก็คือเป็นจริงเช่นนี้ที่สุดแล้วก็เป็นอยู่อย่างนั้นจึงชื่อว่าตถาตาเช่นนั้นเองที่สุดก็เช่นนั้นเองแก่นของธรรมที่สุดก็คือเช่นนั้นเองจะเป็นอะไรก็เป็นเช่นนั้นเองจะเป็นสังขารก็เช่นนั้นเองวิสังขารก็เช่นนั้นเองจะเป็นทุกข์ก็เช่นนั้นเองจะไม่ทุกข์ก็เป็นเช่นนั้นเองจะเป็นอะไรก็เป็นเช่นนั้นเองผลสุดท้ายเหลือความเป็นเช่นนั้นเองเห็นไหมเล่ามีเราอยู่ตรงไหนตั้งต้นก็ไม่มีท่ามกลางก็ไม่มีผลสุดท้ายก็ไม่มีผลสุดท้ายจะเอาอะไรก็มันไม่มีไม่มีบอกได้คำเดียวว่ามันไม่มีเห็นตรงตามนี้ก็เอวังก็มีด้วยประกาศนี้สาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ